สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Love Me Again อีกครั้งฉันรักเธอทางแอปพลิเคชัน Viu เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของผู้จัดเขตฐานทัพผลงานจากค่ายกองทัพโปรดักชั่นนำแสดงโดยมิวสุภสิทธิ์ประกบคู่กับมายละพัสลันเป็นเรื่องราวของป๊อปปูริมผู้จัดการวงไอดอลชื่อดังอย่าง SMA7S กำลังเจอวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่ เขาเป็นคนขยัน ทุ่มเท จริงจัง นิสัยมุทะลุ จนมีปัญหากับนายทุน มีปัญหากับสมาชิกในวง ที่ต่างดูถูกป๊อปว่าพวกเขาดังได้เอง ไม่ใช่ฝีมือของป๊อปเลย ยามเศร้าและผิดหวัง ที่พึ่งเดียวของป๊อปก็คือป้าพึ่ง สาวใหญ่เจ้าของร้านกาแฟเจ้าประจำที่ป๊อปมักไปปรับทุกข์ด้วยเสมอป้าพึ่งเป็นคนน่ารัก อบอุ่น ชอบรับฟัง เป็นผู้ใหญ่ และที่ปรึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยมี วันหนึ่งป๊อปไปดื่มเบียร์ระบายความอัดอั้นจากความผิดหวังในงานให้เธอฟัง จะด้วยความเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายคืนนั้นป๊อบก็ลงเอยกับป้าพึ่งบนเตียง รุ่งเช้าด้วยความรู้สึกผิดป๊อบก็หายหน้าจากชีวิตป้าพึ่ง เขาตัดสินใจลาออกจากวง SMA7S เร่ขายฝันปั้นวงไอดอลจนในที่สุดเขาก็ปั้นวงไอดอลเล็กๆขึ้นมาวงหนึ่งวง AGA1N ที่ชื่อวงก็เหมือนกับสิ่งที่ป๊อบและทุกตัวละครในเรื่องนี้ต้องการ นั่นก็คือโอกาสอีกครั้งสำหรับป๊อปคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถปั้นวงวัยรุ่นโนเนมให้ดังได้ด้วยฝีมือของเขาล้วนๆทางด้านป้าพึ่งหลังจากโดนป๊อปทิ้งไปติดต่อไม่ได้เลยนับจากคืนนั้นป้าพึ่งก็กลายเป็นสาวใหญ่คลั่งรักที่เฝ้าตามหาป๊อปทุกหนแห่งไม่ว่าจะเป็นบริษัทเก่า MSA7S ก็ดันถูกเข้าใจว่าจะพาลูกสาวมาขัดตัวเข้าวงไปตามหาที่ไหนๆก็ไม่เจอจนท้อใจหมวยมินิเด็กดูแลร้านชานมที่คอยเป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักให้กับป้าพึ่งก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วยจนกระทั่งหมวยมินิช่วยสืบจนรู้ว่าคุณป๊อปกำลังทำวง AGA1N อยู่แต่พอป้าพึ่งไปถึงที่ได้เห็นป๊อปอยู่กับเด็กสาวๆกำลังสัมภาษณ์เด็กหน้าใหม่เพื่อเข้ามาร่วมวงเธอกลับไม่มั่นใจว่าป๊อปอยากจะพูดคุยหรือรู้จักกับเธออีกวันนั้นป้าพึ่งเป็นฝ่ายตัดสินใจหายไปจากชีวิตของป๊อปและทุกคนเองทางด้านป๊อปที่ทำวง AGA1N ก็มาประสบปัญหาอีกเมื่อสมาชิกวงคนหนึ่งออกไปกระทันหันทำให้ต้องเปิดรับสมัครอีกรอบจนแล้วจนรอดป๊อปก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจกระทั่งบีสาวสวยใสน่ารักขาวตัวเล็กมาขัดตัวแม้จะดูเก๊ๆกังๆไปสมดแต่ป๊อปกับถูกชะตายังบอกไม่ถูกเลยรับตัวเธอเข้ามาในวงในข้ออ้างที่ว่าหน้าตาน่ารักดีแม้เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในวงแล้วหน้าตาก็เหมือนกันหมดบีเริ่มปรับตัวเข้าไปในวงซ้อมร้องและเต้นเพลงต่างๆนอกจากนั้นยังเปิดแอคเคาท์โซเชียลโพสติ๊กต็อกเล่นเฟซสร้างฐานแฟนคลับในโซเชียลออกอีเวนต์ไปถ่ายซีรีส์โฆษณาจนถึงหนังท่ามกลางการดูแลอย่างใกล้ชิดจากป๊อปแต่ยิ่งใกล้ก็ยิ่งหวั่นไหวป๊อปเริ่มรู้สึกว่าบีต่างจากเด็กสาวคนอื่นๆทั้งโตเกินวัยทั้งมีความคิดยามอยู่ใกล้กับรู้สึกอบอุ่นยังบอกไม่ถูกชวนให้คิดถึงป้าพึ่งพอป๊อปตัดสินใจจะกลับไปหาป้าพึ่งที่ร้านอีกครั้งก็พบว่าร้านปิดและคนที่ดูแลร้านแทนก็คือบีป๊อปถึงเข้าใจได้ว่าเขาถึงรู้สึกพิเศษกับบีเพราะบีเป็นหลานป้าพึ่งนี่เองไม่มีใครในวงรวมถึงป๊อปรู้เลยว่าแท้จริงแล้วบีคือป้าพึ่งแปลงโฉมมาป๊อปต้องนำพาวง AGA1N ฝ่าฟันอุปสรรคสู่การเป็นวงไอดอลหน้าใหม่เข้าไปในใจแฟนๆเพื่อโค่นวงดังที่เคยทำเขาช้ำมาอย่าง SMA7H ให้ได้นอกจากจะทุ่มเทเวลาให้กับสมาชิกในวงรวมทั้งบี ป
ป๊อบยังต้องเดินหน้าหาพันธมิตรคุณกรณ์นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่พร้อมลงทุนให้วงขอเพียงป๊อบยอมเปิดโอกาสให้จิมมี่นักร้องวัยรุ่นชื่อดังลูกชายของคุณกรณ์ได้ใกล้ชิดกับบีสร้างกระแสคู่จิ้นขึ้นมาป๊อบเห็นว่าความดังของจิมมี่จะช่วยฉุดวงให้มีกระแสเร็วขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็เล่นกับหัวใจน้อยๆของป๊อบที่เริ่มรู้สึกดีกับบีมากเกินกว่าสมาชิกในวงด้านบีเองก็ยังมีอุปสรรคหัวใจอีกคนคือเม้งเด็กแว้นแถวร้านที่ตามตื้อจีบบีทุกวันโดยไม่รู้ว่าคือป้าพึ่งไหนจะเรื่องจิมมี่ที่กวนใจพอคุณกรณ์พ่อของจิมมี่นั้นมีอดีตเคยเป็นแฟนคนแรกของป้าพึ่งสมัยเรียนมหาลัยโลกมันช่างกลมแต่เธอก็บอกใครไม่ได้โดยเฉพาะคุณป๊อบจะนำพาวง AGA1N เพื่อสร้างโอกาสให้เขาและบีเป็นครั้งที่2ได้หรือไม่ความรู้สึกที่ป๊อบมีต่อบีนั้นแท้จริงแล้วเป็นความรักจริงหรือสุดท้ายแล้วพวกเขาจะโค่นวง SMA7S ได้หรือไม่และความจริงทุกอย่างจะเปิดเผยเมื่อไหร่ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่อง Love Me Again อีกครั้งฉันรักเธอทางแอปพลิเคชัน Viu ทุกวันพฤหัสเวลา 20 นาฬิกาออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 23 มีนาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย